Crafteahtor สวัสดีค่ะคลิปนี้เรามาทำดอกไม้โครเชต์หรือว่าการถักโครเชต์เป็นรูปดอกไม้เพื่อจะเอาไปทำเป็นกิฟต์ติดผมส่วนวิธีทำกิฟต์ติดผมจิ้มดูที่คลิปตรงนี้เลยลิงก์นี้มาพูดถึงไหมที่ใช้ถักกันอันนี้เป็นไหมคอตตอน 80% ผสมเป็นใยสังเคราะห์ 20% เขาจะมีความฟูๆนุ่มๆหน่อยอันนี้เป็นไหมคอตตอน 100% เลยตัวนี้คอตตอน100ตัวนี้คอตตอน 80%